อนนี้เราเดินอยู่ที่ตลาดไหนนะตลาดทะเลไทยครับอำเภอยิ้มจังหวัดสมุทรสาครนะครับครับก็มาวันนี้ที่10 เมษายนครับอันนี้เท่าไหร่วันนี้ก็มาซื้อผลไม้ครับเดินดูของกินครับนิดหน่อยครับครับก็มาซื้อผลไม้ครับนิดหน่อยเดี๋ยวไปดูอาหารทะเลกันผลไม้โซนนี้เป็นผลไม้ครับโอ้แดงดีจังแล้วก็อาหารทะเลแล้วครับไปดูกันเลยครับ